I eat 24 hours โอ้โหทางกลับกรุงเทพเย็นๆนะ It's clean มะนาวตอนนี้ผมเพิ่มน้ำแดงคนเสนอนี่ไม่นี่บอกเราดังเกียร์เปิดให้พี่มังเลยเดี๋ยวยังไม่ได้คนเลยนนท์รับใจเย็นๆนี่โอ้โหนี่ไอ้นนท์เอง นนท์ชิมดูเดี๋ยวขาดมะนาวนนท์ มะนาวเปรี้ยวไม่มันต้องใส่ด้วยนิดหน่อยนะ หรือว่ามันต้องเปรี้ยวแน่นอนมันเปรี้ยวแต่มันจะอร่อยไงเดี๋ยวคนดิเทใส่แก้วลุงเทใส่แก้วลุงก็ได้แก้วใหญ่คนปรุงด้วยไม่เป็นอะไรหวานใช่ไหมอันนี้ไปไหมเนี่ยน้ำแดงโมเปรี้ยวนน Why do you eat 24 hours? ค่ะ I ask you. I eat 24 hours Because I want to be fat and big bansa I want to be 63 กิโลกรัม same my wife soon you have to go home. Your wife and my wife 58 kilo. my wife has 8 กิโลbut I will make 63 กิโลเพราะว่า before her 63 กิโลคุณมินยองบ๊ายบาย